ครับวันนี้ออกมาเติมน้ำมันนะครับโอ้โหน้ำมันแพงมากนะครับวันนี้ผมมีภารกิจนะผมครบ1,000 โลแล้วนะครับสัญลักษณ์เซอร์วิสขึ้นมาแล้วเนาะวันนี้ก็จะไปเข้าศูนย์ดูคตินะครับเพื่อทำการเซอร์วิส1,000 โลนะครับไปกันเลยครับขณะนี้เราวิ่งอยู่ที่เส้นมอภาคนะครับกำลังมุ่งหน้าไปที่ถนนมิตรภาพเนาะเขาบอกว่าค่าเซอร์วิสของดูคติสูงกว่าทุกค่ายนะครับแล้วก็สูงมากๆเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับแต่ผมว่าเขาน่าจะปรับปรุงลงมาแล้วนะน่าจะเป็นราคาแบบใกล้เคียงหลายๆค่ายแล้วเนาะอาจจะมากกว่านิดๆหน่อยๆอะฮะเดี๋ยวต้องลองไปดูครับเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเนาะนี่เราอยู่หน้าเซ็นทรัลนะฮะเดี๋ยวเราต้องตรงไปเพื่อไปเลี้ยวขวาเส้นประชาสโมสรนะปกติขี่ในเมืองผมก็จะใช้โหมดทัวริงอะฮะมันจะได้ไม่กระโชกโคกห้าเกินไปเนาะZ900นะครับ4 สูบเสียงเพราะเลยอีกเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับอีกประมาณสัก3-4 ไฟแดงผมนัดหมายไว้ประมาณ9 โมง 10 โมงเนาะบอกทางที่ศูนย์ไว้นะครับวันนี้ดวงดีจังอะไฟเขียวยาวๆเลยอะแต่มันเจอแดงนี่80 วิโอ้โหมาถึงแล้วนะครับอยู่ใช้พื้นที่เดียวกับศูนย์รถ MGดีครับมาเช็คพันโลครับ
2,000 years later. ก็จบไปแล้วนะครับนำรถมาเซอร์วิสพันโลเนาะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนิดๆนะฮะก็ติดพักเที่ยงด้วยผมก็เลยไปกินข้าวเนาะถามว่าราคาแรงไหมคิดว่าน่าจะแรงกว่าค่ายอื่นอยู่หน่อยนะฮะแต่ว่าถ้าเทียบกับกลุ่มรถเก่งเนาะรถกระบะใกล้เคียงค่าวัสดุอุปกรณ์ของเหลวใกล้เคียงกับกลุ่มรถกระบะรถเก่งนะครับแต่ว่าจะมีค่าแรงของช่างเข้ามาเนาะแต่ก็โดยสไตล์รถยุโรปนะครับรถอิตาลีเนาะก็จะสูงกว่าชาวบ้านสักนิดนึงแต่ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะถือว่าการเซอร์วิสการบริการทำได้ดีเลยครับโชว์รูมก็สวยเนาะมีบริการกาแฟให้ด้วยนะครับก็โดยรวมๆก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใจนะครับสำหรับรอบหน้าเนาะรอบหน้าถ้าตามคู่มือก็คือ 15,000 โลนะครับแต่ว่าก็มีบางคนในกลุ่มนะเขาบอกว่าสัก 6,000 โลก็ควรจะเข้าแล้วเนาะนะครับแต่สำหรับผมนะเนื่องจากผมก็มีความรู้ด้านช่างอยู่พอสมควรเนาะแล้วก็เรียนวิศวกรรมมาเนาะเป็นเอนจิเนียร์นะเราควรจะเชื่อคู่มือนะเพราะว่าเขากำหนดดีไซน์มาแล้วนะครับเราก็ไม่ได้ใช้งานหนักอะไรขนาดนั้นเนาะต้องไปถึงขนาดทุก 6,000 โลให้มันสิ้นเปลืองเนาะรถใหม่ๆยุคนี้มันก็ 15,000 หมดเลยอย่างรถเก๋งรถกระบะที่ออกมาใหม่ๆปีที่แล้วหรือปีเนี้ยส่วนใหญ่นะไม่มีรันอินแล้วก็คือเซอร์วิสรอบแรกที่ 15,000 เลยนะครับเพื่อยืดระยะเวลาให้กับลูกค้าที่จะต้องมาศูนย์บ่อยๆเนาะลดโอกาสเสี่ยงเรื่องโควิดด้วยนะปัจจัยหลักเลยนะครับก็คงจะแชร์กันประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวโอกาสหน้านะผมจะหาเวลาแชร์เรื่องการดูแลทำความสะอาดโซ่แล้วก็หล่อลื่นโซ่นะครับเพราะว่าควรจะทำทุกๆ500 กิโลเมตรนะครับผมทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะตอน500 กิโลเมตรนะทำเองนะครับก็นี่1,000 โลแล้วเดี๋ยวผมจะหาเวลาว่างทำแล้วก็แชร์ให้นะครับไม่ยากนะครับไว้เป็น EP ต่อไปเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามและชมกันมาผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ